สวัสดีค่ะยินดีต้อนรับค่ะสวัสดีค่ะมากี่ท่านคะ2 ท่านค่ะทราบหรือยังคะว่าจะทานอะไรเดี๋ยวขอดูเมนูก่อนนะคะจะทานในร้านหรือว่าทานนอกร้านคะทานในร้านดีกว่าค่ะเมื่อกี้เข้าใจที่เกรซคุยกับพนักงานไหมคะถ้าไม่เข้าใจนั่นหมายความว่าอาจจะมีบางคำศัพท์ที่ทุกคนไม่รู้ในภาษาไทยมีคำศัพท์บางคำที่มีเวอร์ชัน informal แล้วก็เวอร์ชัน formal ซึ่งวันนี้ในวิดีโอนี้เราจะมาเรียนรู้กันนะคะว่ามีคำอะไรบ้างไปดูกันเลยนะคะคำที่1คือคำว่ากินกินเป็นคำที่ทุกคนรู้แล้วคือ to eat แต่ว่าถ้าไปที่ร้านอาหารพนักงานที่ร้านอาหารนั้นจะไม่ใช้คำว่ากินกับคุณนะเขาจะใช้คำว่าทานเพราะว่าคำว่าทานเป็นเวอร์ชัน formal ของคำว่ากินวันนี้จะทานอะไรคะ What are you going to eat today เคยทานส้มตำไหมคะ Have you ever eaten ส้มตำทานเผ็ดได้ไหมคะ Can you eat spicy คำที่2คือคำว่ารู้ทุกคนรู้จักคำว่ารู้แล้วนั่นคือ to know แต่ว่ามันมีเวอร์ชันที่ formal ของคำว่ารู้นะคะนั่นคือคำว่าทราบเวลาคุณคุยกับผู้ใหญ่หรือว่าคนที่อายุมากกว่าลองใช้คำนี้นะคะคำว่าทราบมาดูตัวอย่างกันขอโทษนะคะทราบเบอร์โทรศัพท์ของลุงเมธไหมคะ excuse me do you know the phone number of ลุงเมธ uncle เมธทราบไหมคะว่าเครื่องบินจะมาถึงกี่โมง Do you know when the plane will arrive คำถัดไปคือคนที่แปลว่า human หรือว่า people formal version ของคำนี้คือท่านส่วนมากจะได้ยินคำนี้ในร้านอาหารมากี่ท่านคะ2 ท่านได้ค่ะเชิญนั่งตรงนี้ How many people? 2 people? Alright, you guys can come sit here. คำถัดไปคือคำว่าหัวที่แปลว่า head เวอร์ชันที่ formal ของคำว่าหัวคือศีรษะถ้าดูบนป้ายอาจจะเห็นคำว่าระวังศีรษะ Be careful with your head 2 คำสุดท้ายคือผัวเมียผัวคือ husband เมียคือ wife แต่ว่า2 คำนี้มีเวอร์ชันที่ formal มากกว่านิดนึงก็คือคำว่าสามีภรรยาตัวอย่างเช่นในที่ประชุมเวลาเราอยากจะพูดถึงสามีหรือภรรยาเราจะไม่ใช้คำว่าผัวเมียเพราะว่าเป็นสถานที่ที่ค่อนข้าง formal สุขาคือห้องน้ำสุนัขคือหมาสุกรอุดคือหมูนี่แหละค่ะเวอร์ชัน formal แล้วก็ informal ของภาษาไทยคำพวกนี้ก็เป็นตัวอย่างนิดหน่อยๆที่เกรซเอามาโชว์ให้ทุกคนดูมีมากกว่านี้อีกนะคะในภาษาไทยใน Patreon เกรซจะมีตัวอย่างเพิ่มเติมของคำนี้ที่เราพูดถึงในวิดีโอนี้ขอบคุณมากนะคะแล้วเจอกันในวิดีโอหน้าบ๊ายบาย